อนแวนต์ทรัสปินทีนเป็นสำนักแม่ชีแห่งแรกในญี่ปุ่นก่อตั้งขึ้นโดย8แม่ชีที่ถูกส่งมาจากฝรั่งเศสในปี 1898 โดยตัวอาคารปัจจุบันถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี 1927 โดยสามารถเข้าชมในส่วนของสวนด้านหน้าและห้องสมุดได้ ป้อมปราการโกเรลคาคุเป็นป้อมปราการสไตล์ตะวันตกแห่งแรกของญี่ปุ่นซึ่งสร้างเสร็จในปี 1864 ที่แห่งนี้เป็นฐานของสงครามฮาโกราเทะซึ่งเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของสงครามโบชินในฤดูใบไม้ผลิจะเป็นสถานที่ชมดอกซากุระส่วนในฤดูหนาวจะมีการจัดแสดงไฟบริเวณคูน้ำรอบนอก